เล่าจากหมู่บ้านร้างหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบทอันห่างไกลหมู่บ้านแห่งนี้เคยมีชีวิตชีวามีผู้คนอาศัยอยู่อย่างมีความสุขแต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นผู้คนในหมู่บ้านเริ่มหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ว่าถูกผีสางนางไม้เอาตัวไปบ้างก็ว่าถูกวิญญาณร้ายสิงสู่ไม่นานหมู่บ้านแห่งนี้ก็กลายเป็นหมู่บ้านร้างเหลือเพียงซากปรักหักพังของบ้านเรือนต้นไม้ขึ้นปกคลุมจนรกทึบและบรรยากาศอันเงียบสงัดวังเวงวันหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อแทนตัดสินใจเดินทางมาสำรวจหมู่บ้านร้างแห่งนี้เขาอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านแห่งนี้กันแน่แทนเดินทางมาถึงหมู่บ้านร้างในตอนกลางคืนบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านนั้นมืดมิดและเงียบสงัดแทนรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันทีเขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อรวบรวมความกล้าแทนเริ่มสำรวจหมู่บ้านร้างอย่างช้าๆแต่ละก้าวของเขานั้นหนักอึ้งราวกับว่ากำลังเดินอยู่บนก้อนหินแทนเดินไปมาสักพักเขาก็พบกับบ้านหลังหนึ่งที่ยังพอมีสภาพสมบูรณ์อยู่บ้างเขาตัดสินใจเข้าไปสำรวจในบ้านหลังนั้นภายในบ้านนั้นมืดสนิทแทนเปิดไฟฉายขึ้นส่องดูรอบๆเขาเห็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆยังคงอยู่ในสภาพเดิมราวกับว่าเจ้าของบ้านเพิ่งจะออกไปเมื่อไม่นานมานี้แทนเดินสำรวจบ้านหลังนั้นต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงห้องนอนเขาเปิดประตูห้องนอนออกทันใดนั้นเขาก็เห็นภาพบางอย่างที่ทำให้เขาถึงกับตกใจในห้องนอนนั้นมีร่างของหญิงสาวคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียงใบหน้าของเธอซีดเซียวไร้สีสันดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวแทนตกใจจนตัวแข็งทื่อเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีขายืนนิ่งอยู่อย่างนั้นสักพักจนกระทั่งหญิงสาวคนนั้นขยับตัวหญิงสาวคนนั้นค่อยๆลืมตาขึ้นเธอมองตรงมาที่แทนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นเธอเป็นใครหญิงสาวคนนั้นตะโกนถามฉันแค่มาสำรวจหมู่บ้านแทนตอบเธอมาทำอะไรที่นี่หญิงสาวคนนั้นถามอีกครั้งฉันแค่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านแห่งนี้แทนตอบหญิงสาวคนนั้นเงียบไปสักพักเธอค่อยๆลุกขึ้นจากเตียงเธอจะต้องชดใช้หญิงสาวคนนั้นพูดทันใดนั้นหญิงสาวคนนั้นก็พุ่งเข้าใส่แทนพยายามหลบหนีแต่หญิงสาวคนนั้นเร็วกว่าเขามากหญิงสาวคนนั้นจับตัวแทนไว้และเริ่มบีบคอเขาแทนพยายามดิ้นรนแต่ก็ไม่เป็นผลฉันจะฆ่าเธอแทนรู้สึกเหมือนกำลังจะขาดใจตายเขาพยายามรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีเพื่อต่อสู้กลับแทนใช้ขาเตะหญิงสาวคนนั้นจนล้มลงเขารีบวิ่งหนีออกมาจากบ้านหลังนั้นแทนวิ่งหนีออกมาจากหมู่บ้านร้างอย่างเร็วที่สุดเขาไม่กล้าหันกลับไปมองแทนวิ่งจนมาถึงป่าที่อยู่ใกล้ๆเขาหยุดพักเหนื่อยสักพักก่อนที่จะตัดสินใจเดินกลับบ้านแทนเดินกลับบ้านด้วยความหวาดกลัวเขาไม่รู้ว่าจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ใครฟังแทนตัดสินใจเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเข
เขาไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาเคยเจอผี แต่แล้ววันหนึ่ง แทนก็ตัดสินใจเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เพื่อนสนิทของเขาฟัง เพื่อนสนิทของแทนไม่เชื่อเขา เขาคิดว่าแทนกำลังโกหก แทนจึงตัดสินใจพาเพื่อนสนิทของเขาไปหมู่บ้านร้าง เพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาเล่าเป็นเรื่องจริง เมื่อเพื่อนสนิทของแทนเห็นร่างของหญิงสาวคนนั้น เขาถึงกับตกใจจนตัวแข็งทื่อ เพื่อนสนิทของแทน เชื่อว่าแทนไม่ได้โกหก เขาเชื่อแล้วว่าหมู่บ้านร้างแห่งนี้มีผีจริงๆ เพื่อนสนิทของแทนตัดสินใจช่วยแทนขับไล่ผีออกจากหมู่บ้านร้าง ทั้งสองคนใช้เวทมนต์และคาถาต่างๆเพื่อขับไล่ผีออกจากหมู่บ้านร้าง ในที่สุด ทั้งสองคนก็สามารถขับไล่ผีออกจากหมู่บ้านร้างได้สำเร็จ หมู่บ้านร้างแห่งนี้จึงกลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่แล้ววันหนึ่ง ก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดินทางมาสำรวจหมู่บ้านร้างแห่งนี้ ชาวบ้านกลุ่มนี้ไม่เชื่อเรื่องผี พวกเขาคิดว่าหมู่บ้านร้างแห่งนี้เป็นเพียงตำนาน แต่แล้ว เหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้น ชาวบ้านกลุ่มนี้เริ่มหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านที่เหลือจึงตัดสินใจอพยพออกจากหมู่บ้านร้างแห่งนี้ หมู่บ้านร้างแห่งนี้จึงกลายเป็นหมู่บ้านร้างอีกครั้ง และเหตุการณ์ประหลาดนี้ก็ยังคงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่มีใครรู้ว่าจะหยุดยั้งมันได้อย่างไร ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่ครับ